Welcome back to Eastland English. สวัสดีค่ะอาจารย์ยุดี And I'm Ajahn Robert. วันนี้เราจะเริ่มเรียนจากเนื้อหากันก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะมีแบบฝึกหัดให้ผู้เรียนได้ลองทดสอบด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี What are we going to study today? We're going to study the present simple tense. The present simple tense คงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว แล้ว tense เนี้ยเราใช้กันยังไงนะ What is it used for? It is used for facts, routines, ideas, thoughts, and feelings. เราก็จะใช้กับประโยคที่บอกเป็นเรื่องความจริงกับกิจวัตรประจำวันเป็นความคิดหรือความรู้สึกก็ได้ค่ะถ้ายังนึกภาพไม่ออกไปดูรูปประโยคกันเลยค่ะประโยคภาษาอังกฤษและคำศัพท์ทั่วไป Present simple tense. เริ่มจากประโยคที่เป็นความจริงประโยคแรก An elephant has 4 legs. ช้างมี4ขาประโยคที่สอง Thailand is a country, not a city. ไทยแลนด์เป็นชื่อเรียกของประเทศไทยไม่ใช่ชื่อเมืองไปกันต่อกับประโยคที่สื่อถึงกิจกรรมที่ทำเป็นปกติ She usually wakes up late. เธอชอบนอนตื่นสายตลอดเลยมาดูประโยคในกลุ่มที่เป็นไอเดียกันบ้างค่ะ Love is blind. ความรักทำให้คนตาบอดประโยคนี้เป็นไอเดียที่ใช้อธิบายถึงคนที่มีความรักก็มักจะมองไม่เห็นข้อเสียของคนที่เขารักนั่นเองประโยคถัดไปใช้เพื่อถ่ายทอดความคิดเห็น They are extroverted. พวกเขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมชอบความสนุกสนานและก็คุยเก่งประโยคสุดท้ายใช้บอกความรู้สึก We are happy. พวกเรามีความสุขตอนนี้ผู้เรียนก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะคะว่าเราจะใช้ present simple tense ได้ในโอกาสไหนบ้าง We are going to study the present simple tense structure. ต่อไปเราก็จะมาดูโครงสร้างของ present simple tense เราก็แค่หาประธานให้เจอแล้วก็นำกริยาตัวนั้นไปผันให้ถูกต้องค่ะ Now, let's take a closer look. ไปดูกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่เป็นกิจวัตรประจำวันในตารางแรกก่อนโครงสร้างก็จะประกอบไปด้วยประธานกริยาและคำระบุเวลาเริ่มด้วยประธานตัวแรก He, จะใช้แทนเขาผู้ชาย she, เขาผู้หญิง it, มัน you, คุณ we, พวกเรา they. พวกเขาการใช้ present simple tense ต้องดูว่ากริยาผันตามประธานหรือเปล่านั่นก็คือการเติม s หรือ es ที่กริยานั่นเองกริยาที่เราจะใช้ในตารางนี้คือคำว่า Swim. หมายถึงว่ายน้ำถ้าประธานนับเป็นหนึ่งซึ่งก็คือ he she it เราต้องทำยังไงกับกริยาคะเราต้องเติม s ที่ swim ด้วยก็จะได้ว่า He swims. She swims. It swims. แต่ถ้าประธานที่นับเป็นสองซึ่งก็คือ you we they ก็นำกริยาตัวนั้นมาใส่ได้เลย You swim. We swim. They swim. ส่วนประธานตัวสุดท้าย I. ให้ผู้เรียนจำแยกออกมาเลยนะคะเพราะบางครั้งก็จะมีกฎข้อยกเว้นแต่ส่วนใหญ่แล้วจะผันตามประธานที่นับเป็นสองค่ะ I swim. ตอนนี้ยังขาดคำระบุเวลาอยู่ถ้าอยากใช้คำว่าทุกวันเราจะใช้คำว่าอะไรดี Every day. ใช่แล้วค่ะในตารางแรกนี้บ่งบอกถึงกิจกรรมที่ทำทุกๆวันอย่าลืมนะคะประธานที่นับเป็นหนึ่งกริยาจะต้องเติม s ด้วยตารางที่2ก็ยังอยู่ในเรื่องของกิจวัตรประจำวันยังจำประธานที่นับเป็นหนึ่งอยู่ได้ไหมคะ He, she, it. แล้วประธานที่นับเป็น2ล่ะ You, we, they. โครงสร้างถัดไปก็คือ Adverb of frequency. หรือความถี่ซึ่งอาจารย์อธิบายแบบละเอียดในวิดีโอติวข้อสอบภาษาอังกฤษ1ไว้ให้แล้วในประโยคนี้จะใช้คำว่า Often. ที่แปลว่าบ่อยๆตำแหน่งถัดไปก็คือกริยาที่จะเลือกคำที่ลงท้ายด้วย O, ch, sh, x. ถ้าเห็นคำเหล่านี้กริยาที่ผ่านตามประธานที่นับเป็นหนึ่งจะต้องเติม es ด้วยค่ะอย่างเช่นคำว่า Go. เมื่อใช้กับประธาน he she it ก็จะกลายเป็น
He often goes. She often goes. It often goes. ถึงแม้ว่าจะมีความถี่มาขั้นก็อย่าลืมเติม es ต่อท้ายกริยาด้วยนะคะ ส่วนประธานที่นับเป็น2 you we they ก็ใส่กริยา go ลงไปได้เลยค่ะ You often go. We often go. They often go. รวมถึงประธาน I ด้วยค่ะ I often go. ตำแหน่งสุดท้ายต่อจาก go อาจารย์เลือกใช้เป็น Gerund. ได้คำว่า Running. ก็คือคำนามที่ลงท้ายด้วย ing นั่นเอง ตารางสุดท้ายอยู่ในหมวดหมู่ของความคิด กริยาที่จะนำมาผันก็คือ verb be ซึ่งได้แก่ Is. Are. Am. เริ่มจากประธานที่นับเป็น1กริยาต้องเติม s สังเกตไหมคะว่ามีกริยาตัวหนึ่งที่ลงท้ายด้วย s นั่นก็คือ eats ใช้เทคนิคการจำแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นเราใช้ is กับ he she it ได้เลย ส่วนประธานที่นับเป็น2เราก็จะใช้คู่กับ are และ I เป็นประธานที่นับแยกต่างหากเราจะใช้คู่กับ am ตำแหน่งหลัง verb be ในประโยคนี้เราจะใช้คำคุณศัพท์คือคำว่า Good. ถ้าเราจะบอกว่าฉันสบายดีก็จะพูดว่า I am good. และทั้งหมดนั่นก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง Present simple tense. จำได้ไหมคะว่าใช้ยังไงบ้าง หลักสำคัญก็คือเราจะต้องหาประธานให้เจอก่อน แล้วถ้าประธานนับเป็น1กริยาจะต้องเติม s หรือ es ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเวลาทำแบบทดสอบกันแล้วค่ะ Good luck. Directions. Choose the best option to complete each sentence. Number 1. He usually blank his students kindly before starting his class. A. Greet. B. Greets. C. Will greet. D. Is greeting. จากตัวเลือกที่ให้มา greet เป็นกริยาหมายถึงทักทายอย่างเช่น Hello. ถ้าเขาให้กริยามาแล้วเราก็ต้องหาประธานให้สอดคล้องกัน he คือประธานที่นับเป็น1ตัดข้อ a ออกเพราะกริยาไม่เติม s ต่อมาเห็นคำที่บอกความถี่ Usually. หมายถึงบ่อยๆ แต่ข้อดีใช้ present continuous ซึ่งเราจะใช้เพื่ออธิบายถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนั้น ส่วนในข้อ C ก็ผิดด้วยเช่นกันเพราะมี will ที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ในอนาคตจำให้ได้นะคะ ถ้าในโจทย์มีคำที่บอกความถี่ส่วนใหญ่จะใช้กับประโยคที่เป็นข้อเท็จจริงในข้อนี้กริยา greet ต้องเติม s ด้วยเพราะผันตามประธาน he ที่นับเป็น1ค่ะประโยคนี้แปลว่าเขามักจะทักทายนักเรียนของเขาอย่างเป็นมิตรก่อนที่จะเริ่มสอน Number 1. He usually greets his students kindly before starting his class. Number 2. Jack blank like to wake up early on weekends. So Mary and I always blank food to the monks without him. A. Do offers. B. Does offer. C. Don't offer. D. Doesn't offer. สังเกตไหมคะว่าตัวเลือกที่ให้มาเป็นกริยาช่องที่1หมดเลย โจทย์แบบนี้ง่ายเราก็แค่หาประธานแล้วผันกริยาให้สอดคล้องกัน ประธานที่นับเป็น1คือ Jack. เป็นชื่อคนคนเดียวกริยาต้องเติม s หรือ es ด้วยเราจึงเก็บข้อ b กับ d เอาไว้แล้วประธานที่นับเป็น2ก็คือ Mary and I. ให้นำกริยาที่ไม่ผันมาใส่ได้เลยซึ่งก็คือคำว่า offer ที่แปลว่าให้ถ้าตัวเลือกเป็นรูปประโยคบอกเล่า Does. กับรูปปฏิเสธ Doesn't. เราต้องแปลโจทย์ร่วมด้วยถึงจะหาคำตอบได้แจ็คเนี่ยชอบหรือไม่ชอบที่จะตื่นเช้าในวันหยุดสุดสัปดาห์นะก็เลยมีแค่แมรี่กับฉันแหละที่มักไปใส่บาตรด้วยกันเหตุผลที่ไปใส่บาตรโดยไม่มีแจ็คก็เพราะว่าแจ็คไม่ชอบตื่นเช้านั่นเองคำตอบที่ถูกต้องจึงต้องเป็นรูปปฏิเสธ Doesn't. ประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้คือ
Jack doesn't like to wake up early on weekends, so Mary and I always offer food to the monks without him. And now, number 3. Sorry, your answer's blank. You should try again. A is precise. B is not precise. C are not precise. D are precise. หาประธานเจอไหมคะ Your answers. ประธานตัวนี้นับเป็น 2 กริยาที่ใช้ได้คือ Are ในข้อ C กับข้อ D ส่วนคำศัพท์คำว่า precise. แปลว่าตรงหรือแม่นยำเมื่อเห็นตัวเลือกที่เป็นรูปประโยคบอกเล่าและปฏิเสธขั้นตอนต่อไปก็คือการแปลโจทย์มาดูในประโยคที่ 2 ก่อนนะคะเขาแนะนำว่า Try again. ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะแสดงว่าคำตอบของคุณมันเป็นยังไงคะตรงประเด็นแล้วในข้อดีหรือยังไม่ตรงประเด็นในข้อ C คำตอบที่ถูกต้องคือ Are not precise. Number 3. Sorry, your answers are not precise. You should try again. Number 4. As soon as the sun blank tomorrow, we blank for the next town. A. Rises, will leave. B. Rises, leaves. C. Rise, leaves. D. Rise, will leave. เรามาฝึกดูคำระบุเวลากันบ้างนะคะจะได้เลือก tense ได้ถูกต้องคำไหนนะที่บอกเกี่ยวกับเรื่องเวลา Tomorrow. ใช่แล้วค่ะคำนี้แปลว่าพรุ่งนี้แสดงว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นกริยาที่ควรจะเห็นในประโยคก็คือคำว่า will แปลว่าจะเราจึงตัดข้อ b กับ c ออกส่วนกริยา rise หมายถึงขึ้นเราก็ต้องนำมาผันกับประธาน The sun. คือพระอาทิตย์ซึ่งมีดวงเดียวเรานับเป็นหนึ่งดังนั้นกริยาต้องเติม s หรือ es ด้วยเราจึงตอบข้อ a ค่ะโจทย์บอกว่าทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้นในวันพรุ่งนี้พวกเราก็จะเดินทางไปที่เมืองถัดไป Number 4. As soon as the sun rises tomorrow, we will leave for the next town. Number 5. If you want to return this item, please come to our store blank 6 p.m. tomorrow. A. Whenever. B. Unless. C. When. D. Before. วลีสำคัญที่เราจะดูคือ 6 p.m. tomorrow. เขาระบุเวลามาแล้วว่า 6 โมงเย็นพรุ่งนี้นะซึ่งเป็นเวลาเดียวเท่านั้นเราจึงตัดข้อ A Whenever. เพราะคำนี้แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามแสดงว่าหลายๆครั้งแต่ถ้าเป็น when เฉยๆจะหมายถึงเมื่อตอนที่หรือถ้าก็ได้ค่ะส่วนคำว่า Unless. แปลว่าถ้าไม่การใช้คำทั้ง3คำนี้สิ่งที่ตามหลังมาจะต้องเป็นประโยคคือมีประธานและกริยาแต่ 6 p.m. tomorrow เป็นแค่กลุ่มคำนามเฉยๆค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือ Before. แปลว่าก่อนในที่นี้ก็คือก่อนเวลา 6 โมงเย็นสิ่งที่ตามหลัง before จะเป็นประโยคหรือคำนามเฉยๆก็ได้มาดูความหมายของประโยคกันถ้าคุณต้องการที่จะคืน Return. สินค้าตัวนี้ This item. กรุณามาถึงร้านก่อน 6 โมงเย็นพรุ่งนี้นะ Number 5. If you want to return this item, please come to our store before 6 p.m. tomorrow. Number 6. Teacher Rob is blank from Canada, but he blank English at a Thai university in Thailand. A. Originates. Will teach. B. Original. Teaches. C. Originally. Teaches. D. Origin. Teach. เริ่มจากคีย์เวิร์ดตัวแรก is
เป็นกริยาที่ผันตามประธาน teacher Rob แล้ว ข้างหลัง is จึงมีกริยาซ้อนกันอีกไม่ได้ ต่อไป he เป็นประธานที่นับเป็นหนึ่งกริยาจะต้องเติม s หรือ es ด้วย เราตัดข้อ d ได้อีกข้อ ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าคำประเภทไหนที่อยู่ต่อจาก is ได้ ระหว่างคำคุณศัพท์ original หรือกริยาวิเศษ originally จริงๆ คำทั้งสองประเภทนี้อยู่หลัง verb be ได้ทั้งคู่เลย แต่ในโจทย์มีวลีที่ตามหลังช่องว่างเข้ามาด้วย from Canada ทำให้เราเลือกตอบได้เฉพาะคำที่เป็น adverb ซึ่งส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วย ly จะใช้เพื่อไปขยายความว่าอาจารย์ร็อบน่ะจริงๆ แล้วมีภูมิลำเนาอยู่ที่ประเทศแคนาดาแต่มาสอนภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยในเมืองไทยค่ะ Number 6. Teacher Rob is originally from Canada, but he teaches English at a Thai university in Thailand. Number 7. When you why elderly people, you blank to press your two palms together too much. A. Has. B. Have. C. Will has. D. Don't have. ดูที่ประธาน you เรานับเป็น2ดังนั้นกริยาไม่ต้องมี s โจทย์ในข้อนี้อธิบายถึงวิธีการไหว้ให้เหมาะสมอยู่ในหมวดหมู่ของข้อเท็จจริงข้อ C ใช้ไม่ได้เพราะคำที่ตามหลัง will ต้องเป็นกริยาที่ไม่ผันมาดูคีย์เวิร์ดกันก่อนค่ะ Press. เป็นคำกริยาแปลว่าบีบกดหรือผลักก็ได้ค่ะ Too much. หมายถึงมากเกินไปดังนั้นต้องมาดูความหมายของประโยคว่าเมื่อคุณไหว้คนที่มีอายุมากกว่า Elderly people. คุณจะต้องหรือไม่ต้องดีนะกดฝ่ามือเข้าหากันมากจนเกินไปคำตอบที่ถูกต้องเป็นรูปปฏิเสธ Don't have. นั่นก็คือเวลาไหว้ไม่ต้องกดฝ่ามือเข้าหากันซะจนแน่นแค่ประกบฝ่ามือแต่พอดีเหมือนในรูปภาพนี้ก็พอค่ะ Number 7. When you why elderly people, you don't have to press your two palms together too much. Number 8. As a noun, the word result blank outcome. A. Equal. B. Equals. C. Equally. D. Will equal. คำว่า Equal. ในตัวเลือกที่ให้มาเป็นคำกริยาแปลว่าเท่ากับหรือเหมือนกับต่อไปให้หาประธานจะได้คำว่า Result. ซึ่งเป็นประธานที่นับเป็น1เราจึงต้องเติม s หรือ es ที่กริยาด้วยตัด a ทิ้งได้ทันทีเลยค่ะตอนนี้น่าจะได้คำตอบกันแล้วแต่ว่าไปหาเหตุผลกันก่อนว่าข้อที่ไม่ถูกน่ะเป็นเพราะอะไรข้อ C ผิดเพราะคำที่ลงท้ายด้วย ly ไม่ใช่กริยาแต่เป็น adverb ส่วนในโจทย์ก็ไม่มีคำระบุเวลาที่บ่งบอกถึงอนาคตเลย will ในข้อดีก็เลยผิดด้วยประโยคในข้อนี้เป็นข้อเท็จจริงเราใช้ present simple tense ตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือข้อ B Equals. เพราะเมื่อมีประธานที่นับเป็น1เราต้องเติม s ที่กริยาด้วยนะคะประโยคนี้แปลว่าถ้าเป็นชนิดของคำนามคำว่า result มีความหมายเหมือนกับคำว่า outcome. Number 8. As a noun, the word result equals outcome. Number 9. Gus blank a good seller. Customers don't like to buy products from him. A. Is. B. Isn't. C. Are. D. Aren't. ถ้าตัวเลือกให้กริยามาเราก็ต้องหาประธานก่อนจะได้นำกริยาตัวนั้นไปผันได้ถูกต้องประธานของประโยคก็คือ Gus. เห็นประธานลงท้ายด้วย s แบบนี้นับเป็น2หรือเปล่านะถ้ายังไม่มั่นใจไปดูที่วลี A good seller. เห็นแสดงว่านับเป็น1วลีนี้แปลว่าคนขายที่ดีคนหนึ่งกริยาที่ใช้คู่กันไม่ได้ก็คือข้อ C กับข้อ D ต่อไปเราก็ต้องหาว่าคุณกัสเนี่ย
เป็นนักขายที่ดีหรือไม่ดีกันแน่นะ มาดูที่คีย์เวิร์ดในประโยคที่ 2 กันค่ะ Customers แปลว่าลูกค้า don't like หมายถึงไม่ชอบ ในเมื่อลูกค้าไม่ชอบ ก็เดาได้ว่าคุณกัสน่ะไม่น่าจะเป็นคนขายที่ดีสักเท่าไหร่ ลูกค้าก็เลยไม่ชอบมาซื้อสินค้าจากเขา กริยาในข้อ B ที่อยู่ในรูปปฏิเสธ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ Number 9. Gus isn't a good seller. Customers don't like to buy products from him. Number 10. This project is almost perfect. It just needs a bit of blank. ข้อนี้วัดความรู้เรื่องคำศัพท์ ถ้าใครยังไม่รู้ความหมายก็มาเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ A. Convention. ก็คือการปฏิบัติต่อๆกันมาจนเป็นขนบธรรมเนียมหรือประเพณีต่างๆ B. Refinement. แปลว่าทำบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้น C. Seniority. หมายถึงอำนาจระดับอาวุโส D. Results. คำนี้เรียนไปแล้วในข้อที่ 8 แปลว่าผลลัพธ์ โจทย์บอกว่า โครงการนี้ Project. เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว Almost perfect. แต่มันแค่ต้องการอะไรนะ นิดหน่อยเท่านั้นเอง it ในประโยคที่ 2 ใช้แทน project นะคะคำศัพท์ในช่องว่างก็ต้องมีความหมายที่สอดคล้องกันกับโครงการได้ ดังนั้นถ้าจะให้โครงการนี้สมบูรณ์แบบไม่มีทิฏฐิเลย ก็แค่ปรับแก้ไขให้ดีขึ้นอีกนิดนึงแค่นั้นเองคำตอบที่ถูกต้องคือ Refinement. Number 10. This project is almost perfect. It just needs a bit of refinement. และทั้งหมดนั้นก็คือ present simple tense ขอบคุณที่เรียนภาษาอังกฤษกับ Island English ถ้าอยากให้อาจารย์สอนเรื่องไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างด้วยนะคะ See you next time. See you around Bye bye. Bye